ท่านครับต่อไปนี้จะเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่ผมจะมอบให้กับทุกท่านได้มันคือความรู้ที่ตำรายังไม่ได้เขียนขึ้นมาหรือถ้าเขียนก็ยังไม่ได้รับการเชื่อมโยงสิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้วันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าอภิจิตครับจักรวาลและจิตวิญญาณหากท่านไขความลับของทั้งสองสิ่งนี้ได้ท่านจะอยู่เหนือทุกข้อจำกัดในชีวิตครับในช่วงก่อนหน้าเองผมก็มีโอกาสได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะครับถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังเนื้อหาของ The Library Podcast มาได้เรื่อยสิ่งนี้คือสิ่งที่ทรงพลังมากและบางครั้งมันก็เปรียบได้ดั่งจักรวาลไม่อยากให้เรารู้มันดูลึกลับมันดูหาคำตอบไม่ได้มันดูจับต้องไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ทั้งหมดมีเหตุผลครับก่อนอื่นเลยหากผมจะต้องอธิบายถึงความเข้าใจทั้งหมดผมจะเริ่มแบบนี้ครับหัวข้อชื่อว่า The Mastermind นะครับความจริงอันยิ่งใหญ่ของจิตและจักรวาลที่ข้าพเจ้าจะส่งมอบให้กับทุกท่านผมอาจจะต้องดึงเข็นศักยภาพความคิดทั้งหมดที่ผมมีมาก็ได้นะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงหนังสือหรือตำราเล่มใดก็ได้ที่พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณหรือความคิดเล่มใดก็ได้หรือคำสอนของผู้นำทางจิตวิญญาณท่านใดก็ได้ครับแล้วท่านจะเห็นถึงความเชื่อมโยงบางอย่างที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้ผมจะตั้งชื่อแต่ละส่วนแปลกไปจากที่เคยทำนะครับส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือปฐมบทที่1จุดกำเนิดของจักรวาลและสรรพสิ่งหากทุกท่านจะต้องเข้าถึงพลังอภิจิตหรือพลังของจิตวิญญาณสูงสุดในการเป็นมนุษย์ท่านจะต้องเข้าใจที่มาที่ไปของจักรวาลก่อนและผมสัญญาว่าผมจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจง่ายที่สุดมันมีความลึกลับซับซ้อนอยู่ก็จริงแต่มันก็มีความเรียบง่ายอยู่ในตัวหัวข้อแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือจุดกำเนิดของจักรวาลนะครับเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าใครสร้างจักรวาลขึ้นมาแต่ผมจะอธิบายได้แบบนี้ในช่วงเวลาอันมืดมิดในช่วงเวลานั้นเราเรียกกันว่าความว่างเปล่าแห่งสรรพสิ่งมันไม่มีสิ่งใดอยู่สิ่งที่มีก็คือความไม่มีแต่ในชั่วขณะหนึ่งมีพลังงานค่อยๆสั่นค่อยๆเกิดความไร้ระเบียบพลังงานเหล่านั้นวิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ชนไปเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาพอพลังงานเหล่านี้ครับได้ถูกกระตุ้นเหมือนประมาณว่าเอนโทรปีมันเพิ่มขึ้นพลังงานมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพลังงานอันเล็กๆน้อยๆเมื่อมันมารวมเข้ามันกลายเป็นขุมพลังอันยิ่งใหญ่แล้วได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดครั้งใหญ่ของเอกภพหรือบิ๊กแบงนั่นเองครับบิ๊กแบงถือกำเนิดขึ้นเมื่อบิ๊กแบงเกิดมันคือผลลัพธ์จากการที่พลังงานมหาศาลรวมตัวกันเมื่อการระเบิดมันเกิดขึ้นพลังงานได้แปรรูปเป็นสสารได้เกิดสารได้เกิดธาตุขึ้นมาล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าเหล่านั้นเมื่อสสารและสรรพสิ่งมันล่องลอยจากการที่มันเป็นแก๊สมันเกิดการควบแน่นกันกลายเป็นของเหลวกลายเป็นของแข็งและเวลาได้ผ่านไปการเวลาได้ผ่านมาจนไม่สามารถคาดการได้ว่ามันนานขนาดไหนแต่อาจจะบอกได้ว่ามันนานจนสามัญสำนึกของมนุษย์ไม่อาจยังถึงเมื่อนั้นแหละครับทุกสรรพสิ่งได้รวมขึ้นกลายเป็นดาวเคราะห์หลายๆดวงรวมกันเจอสภาวะของแรงดึงดูดซึ่งกันและกันกลายเป็นระบบสุริยะจักรวาลทุกท่านครับสมมติผมให้ทุกท่านดูนาฬิกาที่ผมกำลังใส่อยู่หากเราเห็นนาฬิกาที่มันเป็นเข็มเรามาดูกันนาฬิกาเรือนนี้มีเข็มสั้นเข็มยาวรวมไปถึงเข็มวินาทีทั้ง3เข็มนี้เดินกันตามบริบทของมันภายในนาฬิกานั้นมีลานเล็กๆมีฟันเฟืองมีวัสดุประกอบต่างๆกันอย่างเป็นระเบียบหากเรามาดูพินิจพิเคราะห์การกำเนิดของนาฬิกาเราก็คงจะชื่นชมว่าคนที่สร้างนาฬิกามาเก่งจังเลยแต่ในภาพของจักรวาลล่ะครับดาวเคราะห์จำนวนอนันต์วิ่งและถูกดึงดูดซึ่งกันและกันแต่มันก็ไม่ได้เกิดการชนหรือไร้ระเบียบกันมากมายขนาดนั้นหรือแม้แต่การชนกันในบางครั้งก็มีเหตุผลของมันอยู่หากมีคนสร้างจักรวาลขึ้นมาจริงๆเราก็คงจะเชิดชูเขาว่าทำไมถึงคิดได้ขนาดนี้คงเก่งน่าดูเลยใช่ไหมครับแต่มันก็ยังเป็นความลับเรากับว่าจักรวาลไม่อยากให้เรารู้จนกระทั่งเมื่อโลกได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงแรกเริ่มครับโลกก็เป็นเหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเลยไม่มีพลังชีวิตจนกระทั่งเกิดการชนกันของดาวดวงหนึ่ง
ดาวดวงนั้นเมื่อชนเข้ากับโลกก็เกิดสภาวะของการถูกสั่นคลอนส่วนประกอบส่วนหนึ่งของดาวที่เข้ามาชนนั้นยังอยู่บนโลกกับอีกส่วนหนึ่งก็กลายเป็นดวงจันทร์ครั้งหนึ่งเคยวิ่งมาชนโลกครับเหตุผลอะไรการชนกันของดาวเคราะห์ที่พุ่งมาชนโลกจึงมีความสำคัญเพราะการชนกันก่อให้เกิดความร้อนก่อให้เกิดลาวาก่อให้เกิดของเหลวแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นเมื่อเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาก่อให้เกิดน้ำครับน้ำคือจุดเริ่มต้นของพลังชีวิตเมื่อมีพลังชีวิตก็ต้องมีน้ำเมื่อมีน้ำย่อมมีพลังชีวิตทั้งสองสิ่งนี้เกิดขึ้นร่วมกันเซลล์สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวได้เกิดขึ้นจากน้ำครับแล้วก็เกิดการวิวัฒนาการกันด้วยธาตุออกซิเจนด้วยเคมีต่างๆในโลกที่ได้สร้างขึ้นมาจนสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์หลายเซลล์ได้เดินขึ้นมาบนบกและก็ได้กลายเป็นพืชบ้างกลายเป็นสัตว์บ้างแต่จริงๆพืชถือกำเนิดขึ้นมาก่อนทุกท่านคิดว่ามันซับซ้อนมากไหมครับสุดๆครับแต่เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับที่ทุกท่านได้รู้ที่มาที่ไปของสรรพสิ่งจักรวาลกำเนิดมาจากที่ว่างเหล่านั้นมีพลังงานจำนวนอนันต์วิ่งชนกันอยู่ตลอดเวลาแล้วเมื่อพลังงานเหล่านั้นได้ระเบิดขึ้นมาก่อให้เกิดสสารเป็นแก๊สเป็นของเหลวเป็นของแข็งรวบรวมกันเจอสภาวะของแรงดึงดูดก็เลยกลายเป็นระบบสุริยะเท่านี้ก่อนครับส่วนต่อไปความซับซ้อนของจักรวาลทั้งหมดมันอยู่เหนือสามัญสำนึกของมนุษย์ครับหากทุกท่านรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดมันดูจับต้องไม่ได้มันดูเหนือความคาดหมายในการเป็นมนุษย์มากเลยถูกต้องครับเพราะเราไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยสามัญสำนึกทั่วไปของมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นในยุคก่อนทุกท่านจำได้ไหมครับมนุษย์เคยเชื่อว่าโลกแบนเรียบมีภูเขาล้อมรอบบางความเชื่อก็ว่ากันว่ามีสัตว์ล้อมรอบอยู่หากเราใช้สามัญสำนึกของมนุษย์มองเราจะเห็นว่าโลกมันเรียบแต่ถ้าเราใช้จินตนาการและความรู้การไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่อยๆมองค่อยๆศึกษาค่อยๆเปรียบเทียบเราจะเห็นว่าโลกไม่ได้แบนแต่มันกลมแต่ในยุคนั้นทุกท่านเชื่อไหมครับถ้าผมไปบอกประชาชนว่าโลกกลมผมอาจจะโดนด่าหรือผมอาจจะโดนมองว่าเป็นพ่อมดเลยก็ได้นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมบางอย่างมันถึงไม่สามารถดูได้ด้วยสามัญสำนึกของมนุษย์ประสาทสัมผัสของมนุษย์มีมองลิ้มรสได้ยินได้กลิ่นและสัมผัสทำนองนี้นะครับซึ่งมันเปรียบเสมือนดวงจันทร์ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าดวงจันทร์มันมีหรือไม่มีแต่เมื่อมองขึ้นไปมันก็จะยังอยู่ตรงนั้นนี่คือภาพเปรียบเปรยที่ผมนำมาให้ทุกท่านมันมีความซับซ้อนเวลาก็เช่นกันเราเคยคิดกันว่าเวลาคือเรื่องนามธรรมเป็นเรื่องที่มนุษย์สมมุติขึ้นแต่จริงๆแล้วเวลาคือสิ่งที่มีตัวตนครับเอกภพยิ่งใหญ่หรือขยายตัวมากเท่าไหร่เวลาก็จะยิ่งมีอยู่มากเท่านั้นเวลาในที่หนึ่งจะแตกต่างกับอีกที่หนึ่งเสมอกลายเป็นสิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ค้นพบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ค้นพบความแตกต่างของเวลาและสถานที่หากท่านอยู่ในดาวดวงหนึ่งกับอีกคนอยู่อีกดาวดวงหนึ่งสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งตรงนี้จะมีความซับซ้อนและผมเชื่อว่าท่านไม่จำเป็นจะต้องรู้ในการประสบความสำเร็จผมเลยจะขอข้ามตรงนี้ไปสิ่งที่มันน่าสนใจยิ่งกว่านั้นเราจะมาพูดถึงธาตุองค์ประกอบหลักหรือพลังงานหลักในจักรวาลเราจะมาแบ่งพลังงานในจักรวาลแบบนี้ครับเสียงแสงและแรงดึงดูดหากท่านเข้าใจที่มาที่ไปของ3สิ่งนี้ท่านจะเข้าใจพลังอันลึกลับที่อยู่ในตัวท่านครับในจักรวาลครับหากเราพูดถึงพลังงานเสียงคือคลื่นบางอย่างที่เดินทางผ่านอากาศส่วนแสงทุกวันนี้เราก็อาจจะยังถกเถียงกันอยู่ว่าแสงคืออนุภาคโฟตอนหรือเป็นคลื่นกันแน่แต่ผมก็อาจจะตอบอีกแบบหนึ่งว่าแสงมีความสามารถในการเป็นอนุภาคโฟตอนหรือจะเป็นคลื่นก็ได้อยู่ที่ว่าจักรวาลคำนวณความเป็นไปของมันได้หรือไม่เท่านี้ก่อนครับแสงจึงเป็นพลังงานที่2แสงเดินทางเร็วกว่าเสียงว่ากันว่าแสงเดินทางผ่านอีเทอร์ครับซึ่งคำว่าอีเทอร์ยังไม่ได้รับการยอมรับในทางวิทยาศาสตร์มากนักแต่เสียงจำเป็นต้องเดินทางผ่านอากาศมันต้องใช้เวลาในการเดินทาง
แสงก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางจึงมีคำว่าปีแสงใช่ไหมครับเราจึงคาดคะเนว่าแสงจะเดินทางผ่านอีเทอร์เปรียบเสมือนอากาศครับแต่เป็นตัวนำทางของแสงและคลื่นต่างๆกับอีกพลังงานหนึ่งซึ่งทรงพลังมากมันเดินทางเร็วกว่าเสียงและแสงหรือผมอาจจะบอกได้ว่ามันไม่ต้องใช้เวลาเดินทางสิ่งนั้นมีชื่อว่าพลังงานแรงดึงดูดครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ดวงจันทร์ถูกโลกดึงดูดอยู่ใช่ไหมครับโลกมีแรงดึงดูดและด้วยแรงดึงดูดนี้เองครับจึงสามารถทำให้ดวงจันทร์สามารถโคจรรอบโลกได้ทุกท่านครับสมมุติท่านกำลังยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้วโลกเกิดระเบิดหายเป็นเศษเสี้ยวท่านจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะเห็นว่าโลกมันระเบิดไปแล้วเพราะภาพหรือแสงที่ท่านเห็นมันต้องใช้เวลาเดินทางแต่ครับหากท่านยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้วโลกเกิดระเบิดแรงดึงดูดจะหายไปพร้อมๆกับการระเบิดของโลกเลยครับแรงดึงดูดไม่ต้องใช้เวลานี่คือความมหัศจรรย์และภาพจำคร่าวๆที่ผมนำมาให้ทุกท่านนะครับการเดินทางของเสียงแสงและแรงดึงดูด3พลังงานนี้เชื่อมต่อกับอภิจิตแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในการเชื่อมโยงที่3ต่อไปครับเราจะมาพูดถึงการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในโลกมนุษย์กันในช่วง1,000 ปีที่แล้วมนุษย์สืบเสาะค้นหาว่าจักรวาลนี้สร้างสิ่งกำเนิดมาจากธาตุอะไรความเป็นไปของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถูกประกอบขึ้นจากอะไรบ้างในช่วง1,000 กว่าปีที่แล้วมีนักปรัชญาท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอริสโตเติลครับอริสโตเติลได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของทุกสรรพสิ่งในโลกกายภาพก็คือทุกอย่างในโลกนี้ล้วนถูกสร้างขึ้นจาก4ธาตุนั่นคือดินน้ำลมและไฟ4ธาตุนี้ครับดินคือสภาพพื้นผิวที่เรายืนเราเห็นมันก่อให้เกิดพืชพันธุ์นานาน้ำก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตน้ำจะไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำน้ำคือตัวแทนของความอ่อนโยนแต่ขณะเดียวกันมันก็คือตัวแทนของความเข้มแข็งเช่นที่ปรัชญาเต๋าเต๋อจึงได้กล่าวเอาไว้น้ำจึงเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังอย่างยิ่งลมก่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลเพราะมีลมอยู่จึงก่อให้เกิดการเดินทางของสรรพสิ่งหากไร้ซึ่งการเปลี่ยนผ่านก็ไร้ซึ่งการก้าวหน้าหรือไร้ซึ่งชีวิตไฟก่อให้เกิดความร้อนรวมไปถึงมนุษย์สามารถเอาพลังความร้อนนี้มาใช้ก่อให้เกิดประโยชน์ความร้อนครับในทางจักรวาล heat หรือความร้อนคือสิ่งที่สามารถทำนายความเป็นไปของจักรวาลได้มากที่สุดหรือที่มีชื่อเรียกกันว่า heat death ที่บอกถึงจุดจบของจักรวาลได้แต่ตรงนี้ผมจะขอไม่ลงลึกจนกระทั่งครับทุกท่านจำได้ไหมครับเมื่อ1,000 ปีที่แล้วอริสโตเติลได้สรุปว่าโลกถูกสร้างขึ้นมาจากดินน้ำลมและไฟจนเวลาได้ล่วงเลยมาถึงศตวรรษที่19มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างในโลกกายภาพถูกประกอบขึ้นจากอนุภาคที่เล็กมากๆเล็กจนไม่สามารถจินตนาการได้เราเรียกสิ่งนั้นว่าอะตอมครับอะตอมคืออนุภาคที่ถูกประกอบไปด้วยนิวตรอนโปรตอนซึ่งเป็นประจุบวกและอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบทุกท่านลองคิดภาพอะตอมนะครับนิวตรอนกับโปรตอนรวมกันคือนิวเคลียสแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่รอบๆนิวเคลียสนั้นซึ่งนี่คือสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่งในช่วงเวลานั้นเองนักวิทยาศาสตร์กำลังใช้กฎฟิสิกส์ของนิวโทเนียนหรือของนิวตันซึ่งอธิบายกฎและความเป็นไปของโลกแต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจอย่างยิ่งก็คือทุกท่านยังจำวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันในห้องเรียนอยู่ไหมครับวิชาฟิสิกส์หากเราค้นพบอะตอมวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนหรือฟิสิกส์แบบนิวโทเนียนจะไม่สามารถเอามาอธิบายพฤติกรรมของอะตอมได้เลยอะตอมคืออนุภาคเล็กๆที่ถูกประกอบไปด้วย3ส่วนสำคัญแต่พอเอาหลักฟิสิกส์ที่มนุษย์ได้ค้นพบมาดูพฤติกรรมมันกลับไม่สามารถใช้ได้เช่นหากเราใช้ฟิสิกส์แบบนิวโทเนียนในการคำนวณการวิ่งของอิเล็กตรอนเราจะได้ผลสรุปว่าพลังงานของอิเล็กตรอนมันควรจะหายไปแต่จริงๆแล้วอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่รอบๆนิวเคลียสตลอดเวลามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหากดูตามทฤษฎีของมนุษย์ที่เราได้ค้นพบขึ้นมาก่อนหน้าและเหตุผลที่มันแปลกก็คือทุกท่านจำได้ไหมครับว่า
ฟิสิกส์แบบนิวโทเนียนสามารถอธิบายในโลกกายภาพได้หมดเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกกายภาพถูกประกอบขึ้นจากอะตอมถ้าอย่างนั้นการอธิบายพฤติกรรมของอะตอมมันก็ควรจะใช้แบบเดียวกับโลกกายภาพแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยจนกระทั่งศตวรรษต่อมาศตวรรษที่20มนุษย์ได้ค้นพบอาณาจักรใหม่ชื่อว่าควอนตัมครับตรงนี้เรามาถึงควอนตัมแล้วนะครับการพบควอนตัมมันสำคัญอย่างไรควอนตัมคือกฎที่อธิบายพฤติกรรมของสิ่งที่เป็นอนุภาคในระดับของอะตอมหรือเทียบเท่าอะตอมเหตุผลจำได้ไหมครับว่าพฤติกรรมของอะตอมมันแปลกมากหากคิดตามฟิสิกส์หรือวิทยาศาสตร์แบบดั้งเดิมเราเลยจำเป็นจะต้องมาดูพฤติกรรมใหม่ของอะตอมแล้วเราก็ได้ค้นพบอาณาจักรแห่งนั้นเราตั้งชื่อมันว่าโลกแห่งควอนตัมโลกแห่งควอนตัมมันพิสดารอย่างไรทุกท่านจำที่ผมบอกได้ไหมครับแสงสามารถเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคอยู่ที่ว่าจักรวาลคำนวณได้หรือไม่แสงเป็นอนุภาคหนึ่งที่ชื่อว่าโฟตอนครับหากช่องทางการเดินทางของแสงเป็นทางเดียวจักรวาลจะคำนวณได้ว่าแสงควรจะผ่านไปทางนี้จักรวาลจะเปลี่ยนให้แสงเป็นอนุภาคสามารถคาดเดาทิศทางได้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเส้นทางการเดินทางของแสงมันซับซ้อนแล้วมันคำนวณได้ยากเช่นการเปิดรู2ช่องจักรวาลจะไม่รู้ว่าแสงควรจะไปทางไหนจักรวาลก็จะเปลี่ยนให้แสงกลายเป็นคลื่นอันนี้คือภาพคร่าวๆคำถามก็คือแล้วทำไมจักรวาลถึงสร้างบางสิ่งหรือสร้างสิ่งที่มันซับซ้อนขนาดนี้มาทุกท่านเชื่อไหมครับทุกวันนี้มนุษย์ก็ยังถกเถียงกันอยู่เรายังไม่รู้ครับแต่นี่คือโลกของควอนตัมสิ่งที่เราจะมาไขคำตอบกันต่อโลกแห่งควอนตัมครับคือโลกที่อธิบายปรากฏการณ์ของอะตอมพูดง่ายๆเลยนะครับอะตอมคือโลกที่เล็กมากๆเราไม่สามารถใช้หลักฟิสิกส์ในโลกมนุษย์ได้อะตอมประกอบด้วยโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันเป็นนิวเคลียสจำได้ไหมครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับ99.99 อนันต์เปอร์เซ็นต์อะตอมถูกประกอบไปด้วยพื้นที่ว่างครับความว่างเปล่าความว่างเปล่ากินพื้นที่ถึง 99% ของอะตอมครับและทีนี้ครับทุกท่านสิ่งที่เราควรให้ความสนใจอย่างยิ่งก็คือความว่างเปล่าหากเราย้อนกลับไปในตอนที่อริสโตเติลบอกว่าโลกถูกประกอบจากธาตุทั้ง4ดินน้ำลมและไฟผมจะขอเติมธาตุที่5เข้าไปธาตุนั้นมีชื่อว่าความว่างเปล่าครับความว่างเปล่าก่อให้เกิดสรรพสิ่งสิ่งที่มีเกิดขึ้นภายใต้ความไม่มีความว่างเปล่าหากเราเรียกในโลกจักรวาลมันอาจจะเรียกได้ว่าสสารมืดแต่มันก็คือความว่างเปล่านั่นเองเราจะตั้งชื่อเขาว่าความว่างเปล่าครับความว่างเปล่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากพลังงานที่ก่อให้เกิดบิ๊กแบงก็เกิดขึ้นภายใต้ความว่างเปล่าระบบสุริยะหากไร้ซึ่งความว่างเปล่ามันก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้แผ่นดินหากไร้ซึ่งความว่างเปล่าสรรพสิ่งก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ถูกต้องไหมครับทุกท่านหรือบางทีความว่างเปล่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังก็ได้แล้วจักรวาลกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่และผมจะพาทุกท่านมาหาคำตอบนี้กันต่อย้อนกลับไปในวิทยาศาสตร์แบบนิวโทเนียนวิทยาศาสตร์แบบดั้งเดิมนะครับผมจะตั้งชื่อว่าวิทยาศาสตร์โลกมนุษย์หากคุณผู้ฟังเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดูความเป็นไปของโลกมนุษย์หากผมถามว่าความว่างเปล่าคืออะไรท่านก็อาจจะตอบว่าความว่างเปล่ามันก็คือความไม่มีมันไม่ได้มีอะไรดูรอบๆตัวท่านครับความว่างเปล่าที่ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรเลยหรือบางทีมันอย่างน้อยอาจจะมีอากาศอยู่แต่มันก็คือความว่างเปล่าอยู่ดีแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับถ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอาณาจักรควอนตัมท่านจะตอบแบบนี้ความว่างเปล่ามันไม่ได้ว่างเปล่าในที่แห่งนั้นถึงแม้จะเป็นความว่างเปล่าแต่ความว่างเปล่าแท้จริงนั้นมันมีพลังงาน2ขั้วที่แตกต่างกันวิ่งชนกันแล้วก็ดับไปตลอดเวลาครับในความว่างเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่อาณาจักรควอนตัมได้ค้นพบครับซึ่งเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์อย่างยิ่งพอมนุษย์ได้ค้นพบแล้วว่าความว่างเปล่าที่เราเห็นจริงๆมันไม่ได้ว่างเลยมันมีพลังงานวิ่งชนกันแล้วก็หายไปตลอดเวลาดังนั้นทุกสิ่งในโลกทุกสรรพสิ่งทุกระบบสุริยะทุกสิ่งที่ท่านสามารถมองเห็นและไม่เห็นคือพลังงานแทบทั้งสิ้นครับทั้งหมด
มนุษย์อย่างตัวเราจับดูเป็นของแข็งแต่จริงๆแล้วเราคือพลังงานบางอย่างที่มันเกาะกันเป็นกลุ่มหนามากจนเราสามารถจับต้องได้ทุกสิ่งคือพลังงานครับทีนี้ผมจะมีประโยคนึงให้ทุกท่านได้จำนะครับและถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกท่านย้ำเตือนสิ่งนี้กับตัวเองประโยคนี้นะครับขอให้ตั้งใจฟังนะครับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้คือพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้คือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันตรงนี้เราจะเริ่มเข้าใกล้เรื่องของอภิจิตมากขึ้นแล้วนะครับพลังงานกับเอนโทรปีเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มพลังงานสมมุติเราจะดูในบริบทของโลกพลังงานในโลกนี้ครับไม่สามารถสร้างเพิ่มและมันก็ไม่หายไปมันจะวนเวียนอยู่ในโลกนี้ตลอดเวลาเปรียบกับคำที่ว่าสสารไม่มีวันหายไปจากโลกกับเอนโทรปีคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากพลังงานนั้นได้ถูกใช้เอนโทรปีคือการเปลี่ยนแปลงของความไร้ระเบียบซึ่งเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากครับเอนโทรปีคือสิ่งที่อธิบายความเป็นไปของจักรวาลได้อย่างไม่น่าเชื่อเอนโทรปีจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาจนกระทั่งเมื่อถึงจุดหนึ่งหากจักรวาลมีเอนโทรปีที่สูงที่สุดแล้วไม่สามารถเพิ่มไปได้มากกว่านี้อีกแล้วทั้งจักรวาลมีเอนโทรปีเท่ากันนั่นคือจุดจบของจักรวาลหรือจุดสิ้นสุดของจักรวาลอันนี้คือเรื่องของเอนโทรปีซึ่งมันลึกมากครับทุกท่านแต่พูดง่ายๆก็คือเอนโทรปีจะเพิ่มขึ้นในเอกภพเสมอมันคือสิ่งที่เป็นระเบียบไปสู่ความไร้ระเบียบนี่คือปฐมบทที่1ทุกท่านมองเห็นความเป็นไปของจักรวาลมองเห็นจุดกำเนิดของสรรพสิ่งพลังชีวิตเรามาที่การเชื่อมโยงที่2การเชื่อมโยงนี้ชื่อว่าพลังอันลึกลับและสูงส่งจากจักรวาลครับเรามาเริ่มตัวแรกกันผมจะพูดถึงพลังแห่งอภิจิตครับทุกท่านจำที่ผมบอกได้ไหมครับพลังงานในจักรวาลหากแบ่งออกมาเป็นหลักๆจะพบกับเสียงแสงและแรงดึงดูดเรื่องของคลื่นไมโครเวฟคลื่นเอ็กซเรย์อันนี้ผมจะขอไม่พูดถึงครับเสียงจำเป็นที่จะต้องใช้อากาศในการเดินทางแสงจำเป็นที่จะต้องใช้อีเทอร์ในการเดินทางส่วนแรงดึงดูดไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางมันมีอยู่ของมันซึ่งผมอธิบายได้เท่านี้เพราะมันเกินความเข้าใจของภาษามนุษย์ไปแล้วและทุกท่านครับพลังงานที่มหัศจรรย์ที่สุดที่จักรวาลได้สร้างมาชื่อว่าพลังงานชีวิตจนกระทั่งชีวิตได้วิวัฒนาการจากสัตว์เซลล์เดียวเป็นสัตว์ที่ต้องเอาชีวิตรอดจนกลายเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการเป็นตระกูลโฮโมเช่นโฮโมเซเปียนวิวัฒนาการมานานมากนะครับจนกลายเป็นพวกเราสิ่งที่ทำให้มนุษย์ผมจะเรียกว่ามนุษย์เลยนะครับมนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไปเพราะเรามีสิ่งที่เรียกว่าการตื่นรู้ครับซึ่งเป็นจิตวิญญาณนั่นเองเรามีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในขณะที่สิ่งมีชีวิตอื่นไม่มีหรือถ้ามีเขาก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้วเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของเราแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเลยเหลือแค่พวกเราที่เป็นโฮโมเซเปียนส์การตื่นรู้นี้เองทำให้มนุษย์สามารถสร้างการร่วมมือสร้างภาษาสร้างอาวุธสร้างนวัตกรรมจนสามารถครองโลกจะว่าอย่างนั้นก็ได้และทุกท่านเห็นแล้วว่าทุกวันนี้มนุษย์มีอิทธิพลต่อโลกขนาดไหนและเรากำลังจะมีอิทธิพลในระดับจักรวาลด้วยซ้ำหากจะว่ากันตามตรงนะครับแต่ทำให้ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Law of Success ของคุณนโปเลียนฮิลเขาว่ากันว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตมีอยู่5ระดับ1คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว2คือพืช3คือสัตว์ทั่วไป4คือมนุษย์และ5คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดการตื่นรู้หรือตรัสรู้นั่นเองสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่ตรัสรู้ย่อมเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงสุดในระดับที่5สิ่งมีชีวิตระดับที่5เราจะมาโฟกัสตรงนี้กันครับสิ่งมีชีวิตระดับนี้ได้เปลี่ยนจิตวิญญาณเป็นอภิจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำได้ไหมครับมีแค่มนุษย์เท่านั้นที่รู้การมีอยู่ของจิตวิญญาณใครก็ตามที่สามารถเปลี่ยนพลังงานของจิตวิญญาณเป็นอภิจิตเขาจะวิวัฒนาการไปสู่ระดับที่5คำถามก็คือแล้วจิตวิญญาณกับอภิจิตการเดินทางของมันเป็นอย่างไรแล้วมันสำคัญขนาดไหนทุกท่านเชื่อไหมครับว่า
ทุกสิ่งที่ท่านเห็นในโลกกายภาพไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่ท่านมองเห็นว่ามันจะเป็นไปแบบไหนก็ตามล้วนเกิดขึ้นในโลกที่จับต้องไม่ได้และจิตวิญญาณคือโลกนั้นครับทีนี้ผมจะอธิบายถึงความสำคัญของจิตวิญญาณหรือความทรงพลังของมันในจักรวาลนี้ครับถูกประกอบขึ้นจากพลังงานก่อให้เกิดอนุภาคเล็กๆและเล็กที่สุดก็คืออะตอมถูกต้องไหมครับพลังงานหากเราแบ่งเป็น3ส่วนมีเสียงมีแสงและมีแรงดึงดูดแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับยังมีอีกพลังงานหนึ่งมันทรงพลังมากมันเดินทางเร็วกว่าเสียงมันเดินทางเร็วกว่าแสงหรือผมอาจจะบอกได้ว่ามันไม่ต้องใช้เวลาเดินทางด้วยซ้ำมันมีอำนาจพอๆกับแรงดึงดูดมันคือจิตครับจิตวิญญาณนั่นเองและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับมันอยู่ในตัวเราทุกคนและทุกท่านครับถ้าทุกท่านฝึกสิ่งนี้ได้ท่านจะอยู่เหนือพลังงานทั้งหมดท่านจะอยู่เหนืออัตตาท่านจะอยู่เหนือข้อจำกัดท่านจะอยู่เหนือความเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดหากท่านฝึกสิ่งนี้จิตครับย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือพลังงานที่เทียบเข้ากับแรงดึงดูดมันไม่ต้องใช้เวลาเดินทางหรือถ้ามันเดินทางมันก็คงจะเร็วกว่าเสียงมันคงจะเร็วกว่าแสงและมันมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนมีจิตวิญญาณอยู่ที่ว่าเราจะใช้จิตวิญญาณนั้นเปลี่ยนเป็นอภิจิตหรือไม่อภิแปลว่ายิ่งใหญ่ส่วนจิตก็แปลว่าจิตวิญญาณครับนี่คือความรู้ที่ไม่มีตำราไหนได้เขียนขึ้นมาและมันคือสิ่งที่ผมกำลังส่งต่อให้ท่านมันคือความรู้ที่ลึกซึ้งที่สุดหากท่านทำตามสิ่งที่ผมบอกต่อไปนี้ท่านจะค้นพบทุกความปรารถนาทุกความสำเร็จหรือบางทีท่านอาจจะไม่ต้องการอะไรเลยเรามาเริ่มกันครับส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของอภิจิตกับการใช้ชีวิตแหละครับท่านรู้ความเป็นไปของจักรวาลท่านรู้พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้ดังนั้นครับทุกท่านจิตวิญญาณกับความคิดหากมองเป็นโลกเดียวกันมันมีพลังงานในตัวมันทั้งสิ้นยิ่งหว่านพลังงานอะไรไปบ่อยๆมันก็จะยิ่งปล่อยพลังงานหรือผลลัพธ์นั้นออกมาเหมือนการปลูกต้นไม้ครับหากผมหว่านต้นกล้วยไปมันก็ไม่มีทางที่ผมจะได้ต้นโอ๊กผมก็จะต้องได้ต้นกล้วยคำถามก็คือแล้วเราส่งพลังงานอะไรไปให้จิตวิญญาณบ้างในแต่ละวันแล้วท่านจะส่งพลังงานที่ดีไปให้เขาได้อย่างไรผมมีวิธีครับเดี๋ยวมันจะอยู่ในการเชื่อมโยงที่3แต่เรามาเริ่มที่ตรงนี้กันก่อนอภิจิตกับกฎแห่งแรงดึงดูดครับหากคุณผู้ฟังได้ศึกษาเรื่องของการพัฒนาตัวเองการยกระดับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในทางกายภาพทางการเงินหรือทางจิตวิญญาณก็ตามเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดจะเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแต่ครับมันมีความซับซ้อนในความเรียบง่ายและมันก็มีความเรียบง่ายในการที่เราจะต้องเอาชนะความซับซ้อนเหล่านั้นแต่ผมจะอธิบายทุกท่านฟังว่าอภิจิตกับกฎแห่งแรงดึงดูดมันเชื่อมโยงกันอย่างไรหรือจิตวิญญาณของท่านมันทำอะไรกับการมีอยู่ของกฎแห่งแรงดึงดูดบ้างกฎแห่งแรงดึงดูดครับคือกฎที่ว่าด้วยทุกสิ่งย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันสิ่งใดที่เราจินตนาการที่เราคิดที่เราปรารถนาถึงมันบ่อยๆเราจะดึงดูดมันมาคำถามคือแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคำตอบคือจริงครับแต่ก็ใช่ว่าจะดึงดูดจนประสบความสำเร็จซะทีเดียวเพราะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ความเป็นจริงเป็นแบบนี้ครับทุกท่านจำได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งในโลกเป็นพลังงานและมีพลังงานของมันอยู่ในตัวความคิดกับจิตวิญญาณของเราก็มีพลังงานเช่นกันยิ่งพลังงานของเราสูงมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่ยอดเยี่ยมมามากเท่านั้นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของท่านเราจะเปรียบเป็นพลังงานชั้นสูงครับส่วนจิตวิญญาณที่มีพลังคือจิตวิญญาณที่สามารถดึงดูดสิ่งที่อยู่ในโลกแห่งความสำเร็จนั้นมาได้แต่จิตวิญญาณที่ไม่ได้มีพลังงานหรือมีพลังงานน้อยก็มักจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามามันเป็นแบบนั้นครับมันคือความจริงย้ำอีกครั้งนะครับสิ่งเหล่านี้มันคือเป็นนามธรรมเพราะเราจับต้องไม่ได้แต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้เหล่านี้แหละครับควบคุมสิ่งที่จับต้องได้ในชีวิตของเราอยู่และควบคุมตลอดเวลาครับผมเลยต้องให้ทุกท่านเข้าใจในสิ่งนี้และส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือหากท่านต้องการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดที่เราเคยได้ยินในตำราความสำเร็จให้เกิดผล
มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการที่เราเฝ้าคิดและปรารถนาถึงมันแต่เราต้องมีแรงบันดาลใจและศรัทธาในการคิดนั้นๆด้วยมิฉะนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจะไม่มีทางทำงานครับยกตัวอย่างเช่นผมคิดว่าผมอยากประสบความสำเร็จผมจินตนาการถึงภาพที่ผมประสบความสำเร็จผมอยากมีเงิน100 ล้านแต่ภาพจินตนาการนั้นผมไม่เคยมีแรงบันดาลใจกับมันหรือลึกๆผมอาจจะไม่ได้ต้องการมันจริงๆก็ได้ด้วยซ้ำต่อให้ผมจะคิดถึงมันปรารถนาถึงมันมากเท่าไหร่แต่พลังงานมันไม่เกิดและพลังงานพอมันไม่เกิดมันก็ไม่สามารถดึงดูดความสำเร็จในโลกกายภาพให้เกิดขึ้นได้ครับพูดได้อีกอย่างก็คือหากท่านปรารถนาในสิ่งใดต้องการใช้พลังแห่งอภิจิตท่านจะต้องศรัทธาและมีแรงบันดาลใจทุกครั้งเวลาที่คิดถึงมันเวลาทุกท่านคิดถึงภาพความสำเร็จเคยมีไหมครับเกิดสภาวะขนลุกเกิดสภาวะตื้นตันใจนั่นแหละครับพลังงานมันเกิดและพลังงานนั้นแหละครับคือสิ่งที่จะขึ้นตรงกับกฎแห่งแรงดึงดูดนี่คือสิ่งที่อยู่เหนือสามัญสำนึกครับแต่ผมได้อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจไปแล้วกฎแห่งแรงดึงดูดคือกฎที่เกิดขึ้นจากความเชื่อมั่นบวกกับศรัทธาแล้วมันก่อให้เกิดพลังงานเท่านั้นเลยครับซึ่งกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ได้อิงอยู่กับเรื่องของความสำเร็จเพียงอย่างเดียวความล้มเหลวก็เชกเช่นกันเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับพลังงานมืดหรือสภาวะมืดทางอารมณ์เช่นความหยิ่งความโกรธความอิจฉาตัณหาความตะกละความขี้เกียจและความโลภเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่ภายใต้สภาวะมืดเหล่านี้พลังงานของเราจะเป็นพลังงานชั้นต่ำครับและพลังงานชั้นต่ำที่เกิดขึ้นจากความคิดและอารมณ์นั่นเองมันถูกส่งไปที่จิตวิญญาณจิตวิญญาณรับทุกสิ่งครับทุกท่านเคยได้ยินคำว่าจิตใต้สำนึกรับทุกสิ่งไหมครับแบบนั้นเลยไม่ว่าท่านจะคิดอะไรไม่ว่าท่านจะพูดอะไรจิตใต้สำนึกรับไปหมดไม่ว่าท่านจะคบหาใครจิตใต้สำนึกก็รับทุกสิ่งที่ท่านพบเห็นทุกท่านคิดว่าใน1 วันท่านป้อนพลังงานแบบไหนเข้าไปครับมีแค่ท่านที่ตอบคำถามนี้ได้แต่ถ้าท่านรู้แล้วว่าต้องป้อนพลังงานแบบไหนเข้าไปนั่นแหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากในการสร้างอภิจิตของท่านเองทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆนะครับเคยไหมครับที่ตอนเช้าเจอเรื่องราวแย่ๆแล้วท่านกลับรู้สึกแย่ไปทั้งวันเพราะในช่วงเช้าก็เปรียบเสมือนสมองของเรายังเป็นผ้าขาวจิตวิญญาณของเรายังเป็นผ้าขาวเพราะเราเพิ่งตื่นมาเราก็สามารถถูกสีต่างๆสาดเทใส่ได้ง่ายและเมื่อจิตของเราถูกสิ่งไม่ดีสาดใส่พลังงานมันก็จะตกลงแล้วพอพลังงานตกพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันจำได้ไหมครับมันก็เลยมักจะไปดึงดูดคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นไปดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาและที่สำคัญคือเราก็มักจะไปจดจ่อกับสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ง่ายมากขึ้นด้วยเพราะจิตของเราต้นเหตุคือสิ่งนี้ครับตรงกันข้ามครับหากท่านเริ่มวันด้วยความสดชื่นเริ่มวันด้วยระเบียบวินัยเริ่มวันด้วยนิสัยของความสำเร็จพลังงานแห่งจิตจะเพิ่มพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันวันนั้นก็จะเป็นวันของท่านหรือถ้ามีอุปสรรคท่านก็จะไม่ได้จดจ่ออะไรกับมันมากนักท่านจะจดจ่อแต่สิ่งที่มันราบรื่นและมันทำให้ท่านอภิรมย์ใจเท่านั้นเลยครับนี่คืออภิจิตกับกฎแห่งแรงดึงดูดผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตที่ท่านเจออยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านเรียกว่าโชคร้ายหรือโชคดีจิตของท่านดึงดูดมันมาครับจิตของท่านนี่คือการเชื่อมโยงที่2ที่ผมพูดถึงกับอีกหัวข้อหนึ่งอภิจิตอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของพลังชีวิตแต่ละคนมีจิตวิญญาณใช่ไหมครับและทุกท่านครับผมอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆสมมุติคนหลายคนได้ฝึกจิตวิญญาณของตัวเองจนยกระดับเป็นอภิจิตแล้วถ้าอภิจิตเหล่านั้นได้มารวมกันความยิ่งใหญ่จะเกิดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของคนหลากหลายคนหากจิตที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นกลายเป็นอภิจิตแล้วได้มารวมกันจากพลังชีวิตความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นความเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดจะถูกทำลายลงทันทีผู้นำคนใดก็ตามที่สามารถสร้างอภิจิตให้ตัวเองและผู้อื่นแล้วเอามารวมกันได้เขาจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือเขาจะได้เป็นศาสดาของโลกนี่ครับและแน่นอนครับผมเชื่อว่าแต่ละท่านก็จะมีศรัทธาและความเชื่อที่แตกต่างกันพวกเรายืนยันว่าพวกเราเคารพความเชื่อของท่านและผมเชื่อว่าคนที่ได้อยู่ในจุดของการเป็นศาสดาเหล่านั้นล้วนมีอภิจิตและสามารถหลอมรวมอภิจิตของคนหลากหลายคนมารวมเป็นสิ่งเดียวกันได้และเมื่อมันมารวมกันครับความมหัศจรรย์ก็เกิดนี่คือการเชื่อมโยงที่
ตอนนี้หลายท่านก็อาจจะสงสัยแล้วว่าแล้วถ้าเราต้องการที่จะยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้กลายเป็นอภิจิตทำอย่างไรต้องรู้อะไรบ้างมีวิธีอย่างไรบ้างผมนำมาให้ทุกท่านครับแต่ผมอาจจะบอกก่อนว่าหากทุกท่านฟังบทเรียนนี้จบก็ใช่ว่าท่านจะได้ยกระดับอภิจิตทันทีจนกระทั่งท่านตัดสินใจลงมือทำจริงๆนั่นแหละครับท่านถึงจะได้ค้นพบผมแค่นำหนทางหรือวิถีมาให้ซึ่งผมบอกเลยว่านี่คือเกียรติสูงสุดที่ผมได้รับที่ได้ส่งความรู้นี้ให้กับทุกท่านมันคือความรู้ที่ลึกมากแล้วบางส่วนของความรู้นี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยภาษามนุษย์ได้ซ้ำผมจะมาเริ่มที่ส่วนนี้ครับวิถีแห่งการตื่นรู้หากท่านทำตามนี้และทำอย่างสม่ำเสมอมากพอผมตอบไม่ได้ว่านานแค่ไหนแต่วันที่ท่านได้ตื่นรู้ท่านได้ค้นพบความปรารถนาจะเกิดขึ้นท่านอาจจะได้ดึงดูดความปรารถนาอันสูงสุดที่ท่านต้องการหรือบางครั้งบางทีท่านอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องการสิ่งใดเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเลยครับวิธีที่1อภิจิตอารมณ์และพลังงานผมจะให้คุณผู้ฟังเห็นภาพสั้นๆแบบนี้นะครับผลลัพธ์ในชีวิตเกิดขึ้นจากการกระทำถูกต้องไหมครับการกระทำเกิดขึ้นจากความคิดการกระทำรวมไปถึงคำพูดเกิดขึ้นจากความคิดความคิดกับอารมณ์คือส่วนเดียวกันแต่ถ้าลึกไปถึงขั้นสุดท้ายสิ่งนั้นเราเรียกกันว่าจิตวิญญาณซึ่งเชื่อมโยงอยู่กับความเชื่อจิตวิญญาณความคิดคำพูดการกระทำและผลลัพธ์ความคิดคือสิ่งที่เราสามารถจัดการได้แต่จิตวิญญาณคือสิ่งที่จะรับทุกสิ่งเราไม่สามารถไปจัดการได้ครับความคิดกับอารมณ์เกิดขึ้นอย่างไรจิตวิญญาณก็จะรับพลังงานเหล่านั้นหากท่านต้องการยกระดับจิตวิญญาณเป็นอภิจิตท่านจะต้องมาจัดการในโลกของความคิดและอารมณ์ท่านจะต้องจัดการในส่วนนี้คำถามก็คือแล้วเราจะจัดการอย่างไรผมจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับความคิดกับอารมณ์คือสิ่งเดียวกันก็ว่าได้ความคิดก่อให้เกิดอารมณ์อารมณ์ก็ก่อให้เกิดความคิดยกตัวอย่างเช่นสมมติหากท่านคิดในแง่ดีท่านก็จะรู้สึกอารมณ์ดีแต่ถ้าท่านคิดในแง่ร้ายท่านก็จะอารมณ์เสียหรือรู้สึกกลัวอารมณ์ก็เช่นกันหากในช่วงเวลานั้นท่านอารมณ์ดีท่านก็จะเริ่มมองทุกสิ่งในแง่ดีท่านจะรู้สึกรักคนรอบข้างแต่ในวันที่ท่านอารมณ์เสียท่านจะคิดถึงแง่ลบท่านจะคิดว่าคนรอบข้างทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจความคิดกับอารมณ์จึงเป็นส่วนเดียวกันเอาเท่านี้ก่อนครับอารมณ์เป็นพลังงานอย่างหนึ่งครับทุกท่านจำช่วงเวลาที่ท่านโกรธมากๆได้ไหมครับท่านรู้สึกแน่นหน้าอกท่านรู้สึกคลื่นไส้ท่านรู้สึกว่าไม่อยากที่จะอยู่เฉยๆอยากจะระบายอะไรออกไปมันคือพลังงานความโกรธที่อยู่ในตัวท่านนั่นเองความโกรธก็คือพลังงานตรงกันข้ามในช่วงเวลาที่ท่านจินตนาการถึงภาพความสำเร็จที่ท่านปรารถนาอย่างแท้จริงแล้วท่านเกิดความรู้สึกขนลุกพลังงานก็เกิดขึ้นจากอารมณ์นั้นเช่นกันทุกอารมณ์มีพลังงานและถ้าพูดถึงพลังงานครับพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันผมเลยจะขอนำกราฟจากดร. ฮอว์กินส์มาให้ทุกท่านครับสิ่งนี้คือกราฟที่ผมจะพูดบ่อยมากว่าในช่วงอารมณ์แต่ละขั้วมีพลังงานแบ่งเป็น2 ส่วนครับ power กับ force power เปรียบได้ดั่งพลังงานชั้นสูง force คือพลังงานมืดเป็นสภาวะอารมณ์ด้านมืดนั่นเองก่อนอื่นเลยเราจะมาดูกันก่อนว่าแล้วพลังงานชั้นล่างหรือพลังงานมืดมีอะไรบ้างหากท่านใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับพลังงานหรืออารมณ์ด้านนี้จิตวิญญาณของท่านจะมืดมนครับพลังงานจะต่ำหรือพลังงานจะตกต่ำแล้วก็ดึงสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเพราะถ้าหากพูดถึงกฎแรงดึงดูดครับกฎแรงดึงดูดทำงานทุกช่วงระดับจิตวิญญาณของท่านสภาวะพลังงานด้านมืดหรือที่เราเรียกกันว่า force นะครับเริ่มกันมาตั้งแต่ 1. ความละอายคือสภาวะด้านมืดที่ต่ำที่สุดมันสามารถทำให้คนรู้สึกสิ้นหวังในการใช้ชีวิตคือถ้าต่ำไปกว่านี้ก็อาจมีความหมายถึงการปลิดชีวิตตัวเองความละอาย 2. คือ guilt ความรู้สึกผิดบาป apathy ระดับที่ 3 คือความรู้สึกไม่แยแสหรือไม่เอาโลกคำว่า apathy อาจหมายถึงความรู้สึกสิ้นหวังไร้ความสามารถไร้ความหวังใดๆระดับต่อไป grief ความเศร้าโศก
ความเศร้าโศกก่อให้เกิดพลังงานด้านมืดแล้วมันส่งต่อไปที่จิตวิญญาณหากเราใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับความเศร้าทั้งชีวิตก็จะย่ำแย่ไปด้วยระดับต่อไปครับ fear ความกลัวความกลัวก่อให้เกิดความกังขาก่อให้เกิดความลังเลสงสัยความกลัวที่มากเกินไปก่อให้เกิดการไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่กล้าคิดกล้าทำแล้วการไม่กล้าเหล่านั้นก่อให้เกิดความไม่ก้าวหน้าหรือการไม่เปลี่ยนแปลงไปสู่ตัวตนใหม่ความกลัวจึงเป็นอีกสภาวะด้านมืดหนึ่งลำดับต่อไปคือ desire ความปรารถนาความอยากเหตุผลอะไรที่ความปรารถนาจึงเป็นสภาวะด้านมืดความปรารถนาต่อให้มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามันเป็นเพียงแค่ความอยากและไร้ซึ่งความมุ่งมั่นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อันใดความปรารถนาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเปลี่ยนความปรารถนาเป็นความโลภหลายท่านจะเห็นภาพมากขึ้นอยากได้สิ่งนั้นอยากได้ทรัพย์สินสิ่งนี้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาแต่ก็ไม่พอใจเกิดขึ้นจากสภาวะของความปรารถนามันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้นำความคิดหรือศาสดาจึงมักให้คนเอาชนะกิเลสให้ได้เพราะความอยากก่อให้เกิดความทุกข์เมื่อเราได้สิ่งที่ต้องการมาเราก็จะต้องการเพิ่มหรือถ้าเราไม่ได้เราก็จะทุกข์นี่คือความมืดของ desire ระดับต่อไปคือ anger ความโกรธความโกรธเป็นอีกระดับพลังงานหนึ่งซึ่งเมื่อมันปะทุขึ้นมาแล้วมันจะก่อให้เกิดความเสียหายความสำเร็จชีวิตสามารถพังทลายได้จากความโกรธภายในเสี้ยววินาทีระดับต่อไปคือ pride ความหยิ่งพยองความหยิ่งพยองเป็นหนึ่งในบาปมหันต์ทั้ง7ของชาวคริสต์นะครับความเย่อหยิ่งมันเหมือนจะก่อให้เกิดแรงผลักดันก่อให้เกิดความอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จแต่ความเป็นจริงแล้วความเย่อหยิ่งก่อให้เกิดความมืดทางอัตตาครับยิ่งคนคนหนึ่งเย่อหยิ่งมากเท่าไหร่เขาอาจจะสามารถสร้างความสำเร็จมาได้แต่เมื่อเขาไปถึงจุดนั้นแล้วเขาจะต้องอยู่ในโลกอย่างโดดเดี่ยวและที่สำคัญคือเขาจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยถ้าเขาตกอยู่ในสภาวะมืดของ pride นี่คือสภาวะมืดทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานะครับย้ำอีกครั้งทุกท่านคิดว่าในแต่ละวันท่านได้อยู่กับพลังงานหรือสภาวะมืดเหล่านี้บ้างหรือไม่หากท่านใช้เวลาเหล่านี้อยู่กับสภาวะมืดทั้งหมดนี้บ่อยๆจิตวิญญาณของท่านก็จะรับพลังงานมืดเหล่านั้นมาด้วยและจิตวิญญาณของท่านจะดึงดูดทุกสิ่งที่มันเลวร้ายเข้ามานี่คือสิ่งที่สำคัญครับในการจัดการกับพลังงานชีวิตตัวเองต่อไปครับผมพูดถึงด้าน force ไปแล้วเรามาพูดถึงด้านของ power กันบ้าง power คือพลังงานอันสูงส่งซึ่งมันก่อให้เกิดอภิจิตตัวแรกที่ผมจะพูดถึงคือ courage คือความกล้าหาญความกล้าหาญก่อให้เกิดแรงบันดาลใจก่อให้เกิดความกล้าคิดกล้าทำหรือการเปลี่ยนแปลงความกล้าหาญก่อให้เกิดการตายแล้วเกิดใหม่เปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่ดีขึ้นกว่านั่นเองดังนั้นความกล้าหาญจึงเป็นขั้วพลังงานแรกที่เป็นพลังงานชั้นสูงครับตัวที่2คือ neutrality ความรู้สึกเป็นกลางการไม่ตัดสินการยอมรับสรรพสิ่งและความเป็นไปของมันหรืออมอร์ฟาติที่เราเคยได้ยินระดับที่3คือ willingness ความเต็มใจครับเมื่อใดก็ตามที่เราเต็มใจทำในสิ่งที่เราทำความมหัศจรรย์ศักยภาพมันจะเกิดแต่เมื่อใดก็ตามเราทำสิ่งต่างๆด้วยความไม่เต็มใจศักยภาพมันก็จะไม่เกิดความเต็มใจจึงเป็นขั้วพลังที่สำคัญอย่างยิ่งและไม่สามารถมองข้ามได้เลยเต็มใจใช้ชีวิตเต็มใจทำงานเต็มใจสร้างความสำเร็จความเต็มใจครับสำคัญมากระดับต่อไป acceptance การยอมรับเท่านั้นเลยครับการยอมรับความเป็นไปการยอมรับความจริงการยอมรับว่าทุกสรรพสิ่งมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปคนที่เข้าใจความเป็นจริงนี้ย่อมมีระดับพลังงานที่สูงกว่าพลังงานด้านมืดระดับต่อไปคือ reason คือการมีเหตุและมีผลมองเห็นเหตุของการเกิดมองเห็นเหตุของการเป็นไปและมองเห็นเหตุของการสิ้นสุดมันคือการมีเหตุผลครับระดับต่อไปคือ love ความรักในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความลุ่มหลงในสิ่งภายนอกครับมันคือความปรารถนาที่จะมอบสิ่งดีๆให้อีกฝ่ายมันคือการให้อีกฝ่ายโดยไม่หวังผลตอบแทนเช่นคำที่องค์พระเยซูคริสต์ได้กล่าวเอาไว้ว่าจงให้แล้วท่านจะได้รับหากมีใครมาริบเสื้อคลุมท่านไปจงให้เขาไปหากมีใครมาขอท่านเพิ่มก็จงให้เขาไปอีกจงให้ยืมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจงให้สิ่งที่ดีโดยไม่หวังคำขอบคุณ
การให้มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากครับเพราะการให้คือภาพสะท้อนของการรักเมื่อใดที่ท่านให้สิ่งบางอย่างที่ดีไปโดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนท่านอาจจะได้พาตัวเองไปอยู่ในระดับพลังงานของเลิฟแล้วก็ได้ต่อไปคือจอยครับจอยคือความรู้สึกปิติยินดีรู้สึกมีความสุขหลังจากระดับนี้ขึ้นไปผมจะอธิบายได้ยากแล้วครับระดับต่อไปของจอยคือ peace ครับ peace แปลว่าสันติสุขคำว่า peace ในที่นี้ครับอาจมีความหมายว่าความสันติหรือความสงบก็ได้มันคือสภาวะของการไม่สุขไม่ทุกข์และทุกท่านจำได้ไหมครับแท้จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ต้องการความสุขเราต้องการความสงบเพราะถ้าเราแสวงหาความสุขเราจะต้องมีความสุขเท่านั้นอีกหน่อยเราก็จะทุกข์เพราะความสุขกับความทุกข์คือเหรียญที่มี2ด้านและมันจะต้องอยู่ด้วยกันแต่ความสงบคือตรงกลางเหมือนยินกับยางครับความสุขความทุกข์เมื่อมีสุขก็มีทุกข์เมื่อมีทุกข์ก็มีสุขหากปรารถนาสุขท่านก็จะต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าท่านเข้าสู่สภาวะ peace ได้เมื่อไหร่ท่านจะอยู่เหนือความอยากนั้นเลยแล้วต่อไประดับสุดท้ายครับ enlightenment ระดับนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายอย่างไรมันไม่สามารถพูดให้เข้าใจได้ด้วยภาษามนุษย์และก็มีน้อยคนยิ่งนักที่จะไประดับนี้ได้มนุษย์คนไหนก็ตามที่ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองแล้วได้รับพลังงานของ enlightenment เขาจะกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในทันทีครับใครก็ตามที่ท่านเห็นว่าเป็นศาสดาแล้วสามารถสร้างคำสอนที่คงอยู่ได้มาเป็นพันๆปีล้วนไปถึงจุดนั้นแล้วทั้งสิ้นครับเพราะพลังงานของเขาสูงมากเลยนั่นเองความคิดของพวกเขาอยู่ในโหมดของ enlightenment และความคิดก่อให้เกิดพลังงานส่งไปที่จิตวิญญาณจิตวิญญาณจึงดึงดูดสิ่งที่ยอดเยี่ยมเข้ามาเพราะพลังงานที่สูงส่งเหล่านั้นนั่นเองนี่คือวิธีแรกที่ผมนำให้ทุกท่านนะครับหากปรารถนายกระดับอภิจิตจงให้ความคิดกับอารมณ์อยู่ในโหมดของ power เข้าไว้ครับอยู่ในโหมดของอารมณ์ที่สูงส่งเข้าไว้ท่านทำได้ครับแค่ฝึกสิ่งนี้ในยามที่เจอปัญหาในยามที่เจอสภาวะการต่างๆสังเกตตัวเองครับในยามที่เครียดนั่งสมาธิได้หรือเปล่าปล่อยให้ตัวเองไปเจอกับความสงบหรือทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะลดหย่อนสภาวะมืดนั้นแล้วเปลี่ยนมันให้เป็น power หรือเป็นพลังงานชั้นสูงต่อไปครับวิถีที่2ทุกท่านจำได้ไหมครับที่ผมพูดถึงสภาวะมืดทั้ง7ผมเคยทำปรัชญานี้ไปเมื่อใดก็ตามที่เราตอบสนองในแต่ละสถานการณ์ด้วยสภาวะมืดทั้ง7เหล่านี้พลังงานของเราจะเป็นพลังงานมืดในทันทีจะเป็นพลังงานชั้นต่ำครับแล้วจิตวิญญาณก็จะรับไปสภาวะมืดทั้ง7นั้นได้แก่ความเย่อหยิ่งตัวที่1 2คือความโกรธ3คือความโลภ4คือความริษยา5คือตัณหา6คือความตะกละและ7คือความขี้เกียจผมอยากให้ทุกท่านลองทบทวนตัวเองทุกครั้งครับเวลาทำอะไรในชีวิตประจำวันเมื่อใดที่ท่านรู้สึกว่าท่านกำลังโดนสภาวะทั้ง7นี้เข้ามาอยู่ในตัวอย่าเพิ่งทำสิ่งใดอย่าเพิ่งคุยกับใครอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องใดๆทั้งสิ้นเพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะกลายเป็นปัญหาในทันทีครับสภาวะมืดทั้ง7เพราะบางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะเจออารมณ์ด้านมืดเข้ามาครอบงำแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือวิธีการตอบสนองของเรามีอำนาจเหนือจิตใจครับเรามีอำนาจเหนือสภาวะการภายนอกหากท่านตระหนักถึงสิ่งนี้ท่านจะค้นพบความแข็งแกร่งความหนักแน่นที่อยู่ในตัวของท่านนี่คือการยกระดับอภิจิตท่านจะต้องไม่ปล่อยให้จิตวิญญาณได้รับพลังจากสภาวะมืดทั้ง7นี้เด็ดขาดวิธีที่3อภิจิตกับความปรารถนาแห่งชีวิตในข้อนี้เราจะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดอีกครั้งหนึ่งครับแต่เป็นกฎแรงดึงดูดที่ท่านจะต้องกลับมาทบทวนเป้าหมายหรือความปรารถนาของตัวเองสิ่งนี้ผมจะตั้งชื่อว่าพลังแห่งการอุทิศตนครับการอุทิศตนในภาษาอังกฤษแปลว่า dedication ทุกท่านมีเป้าหมายชีวิตไหมครับผมอยากให้ทุกท่านได้เขียนเป้าหมายนั้นลงไปในสมุดหรือจะเป็นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ของท่านก็ได้แต่ขอให้เขียนลงไปครับเพราะท่านจะได้เห็นสิ่งที่อยู่ในความคิดของท่านตกผลึกผ่านตัวอักษรนั่นเองเป้าหมายที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ได้ล้วนต้องเป็นเป้าหมายที่ทำเพื่อผู้อื่นครับหากเป้าหมายที่ท่านเขียนไปรู้อยู่แก่ใจว่า
มันไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเลยมันทำเพื่อตัวเราเพียงอย่างเดียวพลังงานจะไม่เพิ่มครับทุกท่านลองนึกถึงผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับคนเหล่านั้นเขาปรารถนาที่จะอุทิศตนเพื่อมนุษยชาติทุกคนแล้วด้วยความปรารถนานี้เองการอุทิศตนนี้เองทำให้พวกเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ได้ด้วยอภิจิตของพวกเขาดังนั้นครับทุกท่านหากท่านปรารถนาให้จิตวิญญาณเป็นอภิจิตท่านจะต้องมีเป้าหมายที่อุทิศตนครับอุทิศตนเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวท่านเองอุทิศตนเพื่อโลกอุทิศตนเพื่อคนที่ท่านรักอุทิศตนเพื่อมนุษยชาติยิ่งท่านสามารถสร้างโอกาสหรืออุทิศตนสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับคนได้มากเท่าไหร่อภิจิตของท่านก็จะได้รับพลังงานสูงขึ้นมากเท่านั้นและทุกท่านจำได้ไหมครับมนุษย์ทุกคนมีพลังงานที่สูงส่งมันเร็วกว่าเสียงมันเร็วกว่าแสงมันเทียบเท่าแรงดึงดูดเรามีพลังงานที่เรียกว่าจิตวิญญาณคำถามก็คือเราจะใช้พลังนั้นไปกับการใช้ชีวิตด้วยการใช้แบบไม่เต็มศักยภาพอย่างนั้นหรือเราจะใช้ชีวิตด้วยการทำงานไปวันๆหรือใช้ชีวิตไปวันๆอย่างนั้นหรือในเมื่อเรามีพลังงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอยู่ในตัวผมไม่รู้คำตอบนี้ครับมีแค่ท่านที่ตอบได้ทีนี้กลับมาทบทวนเป้าหมายหรือปณิธานของท่านกันใหม่ปณิธานนั้นทำเพื่อใครหากเป้าหมายที่ท่านเขียนมายังรู้สึกว่ามันยังทำเพื่อผู้อื่นได้มากกว่านี้ขอให้ท่านอย่าได้เสียเวลาจงเขียนมันเพิ่มเข้าไปครับเมื่อจินตนาการถึงมันได้ยิ่งจินตนาการแห่งเป้าหมายนั้นเป็นการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวท่านเองมากเท่าไหร่แรงบันดาลใจจะยิ่งเกิดท่านอาจกำลังรู้สึกขนลุกเมื่อคิดภาพความสำเร็จนั้นอยู่ก็ได้ท่านอาจจะรู้สึกตื้นตันใจไปจนถึงรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาไหลก็ได้มันคือพลังงานที่ส่งขึ้นครับและพลังงานนั้นแหละครับจิตวิญญาณรับไปทั้งหมดพลังงานที่สูงย่อมดึงดูดความสำเร็จที่สูงส่งเช่นกันทุกท่านเห็นเป้าหมายของตัวเองแล้วนะครับและมีแค่ท่านเท่านั้นที่เลือกสิ่งนั้นได้ผมทำให้ไม่ได้ครับส่วนไปเป็นข้อสุดท้ายครับส่วนต่อไปนี้อภิจิตกับสภาวะการดำรงอยู่ในปัจจุบันครับการอยู่กับปัจจุบันนั่นเองหากเราพูดถึงเรื่องของการยกระดับจิตวิญญาณการอยู่กับปัจจุบันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถูกพูดถึงใช่ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันคืออะไรในเมื่อกี้บอกให้ตั้งเป้าหมายแล้วการตั้งเป้าหมายมันก็ไม่ใช่การอยู่กับปัจจุบันนี่เราจะมาพูดคำว่าการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้อย่างไรถ้าเราไม่มีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตสมมุติเมื่อกี้ทุกท่านมีเป้าหมายแล้วรู้แล้วว่าทำเพื่อใครหลังจากนั้นลืมเป้าหมายนั้นไปเลยครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันของท่านเท่านั้นเลยครับเพราะเป้าหมายที่ท่านได้เขียนและท่านได้รับแรงบันดาลใจไปนั้นมันได้เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือท่านจะต้องดำรงอยู่ในช่วงวินาทีนี้ตอนนี้เท่านั้นครับมือของท่านในตอนนี้กำลังวางอยู่ที่ไหนกันลมหายใจของท่านร้อนเย็นขนาดไหนบรรยากาศรอบตัวท่านทำให้ท่านรู้สึกอย่างไรนั่นคือสภาวะการดำรงอยู่ในปัจจุบันครับผมจะขอนำเรื่องราวจากตำราของดร. โจ ดิสเพนซา Becoming Supernatural ร่างกายจิตวิญญาณของเรามหัศจรรย์มากหากมันอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเมื่อไหร่การเยียวยาและพลังงานชั้นสูงจะถูกดึงดูดเข้ามาในตัวเราทันทีถ้าหากทุกท่านต้องการเจาะลึกเรื่องนี้ย้อนกลับไปดูหนังสือเล่มก่อนได้นะครับหลังจากฟังคลิปนี้จบซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณผู้ฟังหลายท่านและผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับแต่พูดได้ง่ายๆก็คือเมื่อใดก็ตามที่เรากังวลกับอดีตหรือวิตกกังวลกับอนาคตพลังงานในตัวเราจะไหลออกครับไหลออกไปกับความเครียดไหลออกไปกับความกังวลไหลออกไปกับความไม่แน่นอนเหล่านั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราย้อนกลับมาอยู่ในปัจจุบันได้พลังงานที่เคยไหลออกนั้นมันจะไหลกลับเข้ามาที่ตัวเราพลังครับดังนั้นอยู่กับปัจจุบันครับอดีตไม่เคยมีอยู่จริงครับประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยมีอยู่เพราะประวัติศาสตร์คือเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นจากผู้ชนะหากวันนี้สงครามเปลี่ยนประวัติศาสตร์ก็อาจจะเปลี่ยนอดีตจึงไม่มีอยู่จริงครับมันเป็นเรื่องสมมติอนาคตก็ยังมาไม่ถึงและท่านไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำท่านไม่มีทางพยากรณ์มันได้แต่ปัจจุบันครับ
คือสิ่งเดียวที่ท่านมีสิ่งเดียวเลยครับดังนั้นครับทุกท่านทำสมาธิถ้ามีเวลาขอให้ใช้เวลาอย่างน้อยวันละ10 นาทีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจท่านจะใช้กรรมวิธีไหนก็ได้ในการนั่งสมาธิแต่ขอเป็นการอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับรวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันการทำสมาธิอยู่ในทุกคนทุกแห่งตอนที่ท่านล้างจานตอนที่ท่านอาบน้ำตอนที่ท่านไปออกกำลังกายเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือทำงานท่านได้อยู่กับงานนั้นเต็มที่แล้วหรือยังถ้ายังนั่นแหละครับโอกาสดีเลยที่ท่านจะได้ฝึกตัวเองให้อยู่กับสภาวะแห่งปัจจุบันสภาวะนั้นก่อให้เกิดพลังงานชั้นสูงท่านจะดึงดูดพลังงานชั้นยอดมาที่ตัวเองนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้นะครับตั้งแต่จุดกำเนิดของจักรวาลจนมาถึงการไปสู่การวิวัฒนาการขั้นสูงสุดอภิจิตนั่นเองสุดท้ายนี่ครับผมเชื่อว่าหลายท่านรู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ง่ายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่เคยฝึกผมเลยมีสิ่งหนึ่งจะนำมาให้ทุกท่านครับณช่วงเวลานี้ที่กำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับทางทีมงาน The Library Learn รวมถึงตัวผมกำลังร่างหลักสูตรที่จะพัฒนาให้จิตวิญญาณของท่านสามารถยกระดับเป็นอภิจิตได้รอก่อนนะครับหากร่างหลักสูตรเสร็จแล้วผมจะส่งต่อให้กับทุกท่านจะมีกฎหลักๆอยู่3ข้อการเรียนในครั้งนี้จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์ครับเพราะท่านจะสามารถวางตัวได้อย่างสบายใจมากที่สุดเพราะเวลาเราไปเจอคนอื่นเราก็จะต้องเป็นอีกคนหนึ่งแต่เราต้องการให้ท่านเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดดังนั้นเราจึงจะต้องมีกฎสำคัญ3ข้อในการเรียนข้อที่1ท่านจะต้องอยู่ในห้องที่เงียบที่สุดและอยู่คนเดียวหรือถ้าทำให้เงียบไม่ได้ท่านจะต้องมีที่เขาเรียกว่าหูฟังปิดเสียงรบกวนทั้งหมดและขอให้ท่านบอกคนใกล้ตัวเลยว่าท่านจะขอช่วงเวลานี้อยู่คนเดียวจะต้องไม่มีใครมากวนท่านได้เด็ดขาดนี่คือข้อที่1ข้อที่2ครับท่านจะต้องทำทุกสิ่งที่ผมบอกให้ทำและทุกๆสิ่งที่ผมบอกให้ท่านทำผมก็จะทำด้วยเช่นกันและข้อที่3ท่านจะต้องใช้ความจดจ่ออย่างถึงที่สุดในการเรียนหลักสูตรนี้ท่านจะต้องไม่แวะเข้าไปในโซเชียลมีเดียท่านจะต้องใช้พลังงานการจดจ่อทั้งหมดกับการเรียนนี้เพราะมันจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปทั้งชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมจะเดิมพันครับและผมจะส่งต่อสิ่งนั้นให้กับทุกท่านตอนนี้กำลังร่างหลักสูตรอยู่นะครับเมื่อถึงเวลาผมจะขอส่งให้ทุกท่านผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกท่านกำลังรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์ได้บางอย่างมันอาจจะดูจับต้องไม่ได้เลยเดี๋ยวเราจบเรื่องเนื้อหาไปก่อนนะครับไม่เครียดแล้วเราผ่อนคลายกันได้แล้วคือเนื้อหาทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองครับแต่เป็นสิ่งที่พออ่านตำราหลายๆเล่มเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการกำเนิดจักรวาลเรื่องของควอนตัมมันเอามาเชื่อมโยงกันได้อย่างไม่น่าเชื่อครับดังนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมค้นพบเลยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเองแต่มันคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้และเอามาเชื่อมโยงกันผมเลยบอกว่าทั้งหมดมันคือปฐมบทและการเชื่อมโยงนั่นเองและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนั่นแหละครับพลังงานท่านเพิ่มแล้วไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะครับแต่ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับที่ฟังมาจนจบและถ้าคลิปนี้สามารถสร้างชีวิตความสำเร็จให้ท่านได้มันก็คงจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดและผมรู้สึกเป็นเกียรติที่สุดที่ได้ส่งมอบของขวัญนี้ให้กับทุกท่านครับดีใจอย่างยิ่งครับขอบพระคุณที่มาเรียนรู้ด้วยกันและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากจะเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ผมกำลังเขียนหนังสือตอนนี้น่าจะเป็นเล่มที่4แล้วครับแต่เล่มที่1เพิ่งออกทุกท่านสามารถซื้อหนังสือ The Greatest Version of Mind ได้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนี่คือหนังสือเล่มแรกที่ผมเขียนถึงตำราการพัฒนาตัวเองด้วยความที่เป็นหนังสือเล่มแรกครับผมเลยอยากได้คำติชมจากทุกท่านมันคือตำราการพัฒนาตัวเองแบบเบสิกครับเบสิกแต่ผมจะสปอยครับตอนนี้ผมเขียนเล่มที่4หากเทียบเล่มที่1กับเล่มที่4คนละโลกเลยครับค่อยๆติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามส่งต่อความรู้ให้กับทุกท่านและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้วันหนึ่งโลกจะรับรู้ครับเพราะเราทุกคนมีพลังนี้อยู่อภิจิตในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทุกท่านในวันนี้ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันเพราะการเรียนรู้
จะทำให้ท่านเป็นอิสระในวันนี้ผมขอลาไปก่อนกับผู้ร่วมงาน The Library Learn นะครับในวันนี้สวัสดีครับ